บายดีมื้อนี้เรากับอยู่กับไก่ DIY มื้อนี้เรามีโปรเจกต์หนึ่งเนาะสิมาโอบกล่องโฟมให้ลูลามีสไตล์กล่องโฟมก็เป็นกล่องใส่น้ำก้อนหรือว่าใส่อาหารเราสิมาโอบด้วยไม้แต่ห่อมันสิมีหน้าตาแนวใดเราก็มาเบิ่งมารับชมนำกันเลยจากที่เรากบไม้แล้วเนาะอันนี้ซอยไม้แล้วเราก็สิมาตัดซากแล้วตัดซากให้มันได้ตามขนาดของมันแล้วเราก็จะเอาไปคัดไปแล้ววันนี้เราก็เตรียมประกอบนั้นเราก็มาเบิ่งน้ำกันหลังจากที่เราตัดมุมได้สากเบิดทุกขั้นตอนบัดนี้เราก็จะคัดสจักรตัวนี้เป็นจักรคัดเนาะเราจะคัดใส่นี่ตัวนี้เราจะคัดใส่มาเบิ่งนำกันหลังจากที่เราขัดแล้วเบิดทุกอย่างเราก็จะมาลบมุมด้วยตัวนี้เนาะเราจะมาแล่นให้ตัวนี้ลบมุมอันนี้เป็นเรียนงามมาเบิ่งนำกันว่าเขากำลังเฮ็ดเสร็จสุ่มทุกอย่างก็มาถึงขั้นตอนประกอบตอนแรกเราต้องมีซากไว้มันได้ซากยึดไว้เลือกดูเรื่องที่มันงามที่สุดเรื่องมันโอเคสำหรับเพื่อนๆคนนั้นถ้าเบิ่งฝากแต่งามก็เข้าตาที่สุดจับใส่จับ
ามด้วยทีลงก่อนเพื่อบ่ให้ไม้มันแตกถ้าเราบ่ทีลงเราทีเลยไม้มันจะแตกแล้วก็ออกมาจะงามน็อตตัวนี้เลยน็อตตัวนี้จะเป็นน็อต3 เส้นครึ่งแล้วก็ตีลงไปให้มันจำอย่าโผล่เอาซีลงไปมันจำทุกตัวจำทุกตัวด้วยสมบูรณ์หน้าตาออกมาที่เราเฮ็ดคือกันเบิดทุกแผ่นแล้วเราก็มาประกอบเป็นกล่องงานต่างๆโชว์มาแล้วทำนะครับจังได๋หมู่ครูทุกคนกับงาน DIY ถังน้ำก้อนหรือว่ากล่องโฟมด้วยไม้แต้ฮอคันทานใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 56446366